สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านวันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงเวลาที่วุ่นวายที่สุดช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์จีนเลยครับนั่นก็คือยุคจ้านกัวหรือยุคเลียดก๊กช่วงเวลาที่แผ่นดินจีนแตกออกเป็นเสี่ยงมีแคว้นใหญ่7แคว้นฉีชู่เยียนหานเจ้าเว่ยและฉินรบพุ่งกันอย่างไม่ลดละเพื่อช่วงชิงความเป็นใหญ่ใครแข็งแกร่งกว่าก็รอดใครอ่อนแอกว่าก็ถูกกลืนกินภาพที่ผมวาดให้คุณเห็นนี่มันช่างน่าตื่นเต้นเหมือนซีรีส์เกมโอบัลลังก์เลยใช่ไหมครับแต่เชื่อเถอะครับว่าของจริงมันดราม่ายิ่งกว่าเยอะจุดกำเนิดแห่งมังกรเจ้าชายเจิ้งและแคว้นฉินท่ามกลางความโอลหม่านนี้เองครับมีแคว้นหนึ่งที่หลายคนมองข้ามแถมยังถูกมองว่าเป็นแคว้นชายขอบไม่ค่อยสิวิไลสักเท่าไหร่ครับนั่นก็คือแคว้นฉินครับแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าแคว้นนี้แหละที่จะกำเนิดบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่จะมาพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลและบุรุษผู้นั้นก็คือเจ้าชายเจิ้งครับใช่แล้วครับเจ้าชายเจิ้งผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นจินซีฮ่องแต้ในเวลาต่อมาเจ้าชายเจิ้งประสูติในปี259ปีก่อนคริสต์กาลครับในช่วงเวลาที่แคว้นฉินเริ่มมีบทบาทในเวทีการเมืองแล้วครับคุณพ่อของท่านก็คือกษัตริย์จวงเซียงแห่งแคว้นฉินนั่นแหละครับแต่ชีวิตวัยเด็กของท่านก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับมีเรื่องราวซับซ้อนเกี่ยวกับกำเนิดของท่านและการแข่งแย่งชิงอำนาจในราชสำนักฉินที่เต็มไปด้วยเล่ห์กลและกลอุบายซึ่งผมรับรองเลยว่าท่านเล่าหมดนี่คงต้องมีหลาย EP แน่นอนครับที่สำคัญเลยคือแคว้นฉินภายใต้การปกครองของเจ้าชายเจิ้งนั้นมีแนวคิดการปกครองที่แตกต่างจากแคว้นอื่นอย่างชัดเจนครับนั่นก็คือแนวคิดนิติธรรมหรือฝ่าเจี้ยครับเป็นปรัชญาที่เน้นกฎหมายที่เข้มงวดการลงโทษที่รุนแรงและการรวมศูนย์อำนาจเบ็ดเสร็จเพื่อให้รัฐมีอำนาจสูงสุดและประชาชนต้องเชื่อฟังดูโหดไหมครับแต่มันคือสิ่งที่ทำให้แคว้นฉินแข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวเจ้าชายเจิ้งขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งแคว้นฉินตั้งแต่พระชนมายุเพียง13พรรษาเท่านั้นเองครับโอ้โหอายุแค่นี้เองนะครับแต่แน่นอนว่าอำนาจยังไม่ได้อยู่ในมือท่านทั้งหมดในตอนแรกท่านต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งจากผู้สำเร็จราชการแผ่นดินและขุนนางผู้ทรงอิทธิพลหลายคนแต่ด้วยพระปรีชาสามารถสติปัญญาอันเฉียบแหลมและความเด็ดขาดท่านก็ได้กำจัดเสี้ยนหนามเหล่านั้นไปทีละคนจนสามารถรวบอำนาจสูงสุดไว้ในมือได้อย่างเบ็ดเสร็จคุณผู้ฟังคิดดูสิครับว่าเด็กอายุแค่นี้จะมีความมุ่งมั่นขนาดไหนผมเองตอนอายุเท่านี้ยังคิดแต่เรื่องของเล่นอยู่เลยครับเมื่ออำนาจอยู่ในมือของเจ้าชายเจิ้งอย่างเต็มที่แล้วนะครับพระองค์ก็เริ่มเดินหน้าตามแผนการอันยิ่งใหญ่ของแคว้นฉินนั่นก็คือการรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวครับแผนการนี้ไม่ใช่แค่การรบเอาชนะนะครับแต่มันคือการทำลายล้างระบอบเก่าสร้างระบอบใหม่ขึ้นมาแทนที่แผนการนี้ถูกวางไว้เป็นอย่างดีมีการใช้ทั้งกลยุทธ์ทางการทหารการทูตและการบ่อนทำลายจากภายในอย่างแยบยลครับกองทัพฉินในยุคนั้นคือสุดยอดกองทัพที่ไม่มีใครเทียบได้เลยครับทั้งแข็งแกร่งมีวินัยและมีขวัญกำลังใจที่สูงส่งนายทัพนายกองก็เก่งกาจและด้วยการสนับสนุนจากแนวคิดนิติธรรมที่เน้นความเข้มงวดทำให้กองทัพฉินเป็นเครื่องจักรสงครามที่ไร้เทียมทานเลยทีเดียวพวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะไปชิดทุกแคว้นที่ขวางหน้าครับลองจินตนาการภาพตามผมนะครับแคว้นฉินที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเริ่มต้นการพิชิตแคว้นเคลื่อนบ้านอย่างเป็นระบบปี230ปีก่อนคริสต์กาลแคว้นหานเป็นแคว้นเล็กๆที่อ่อนแอที่สุดใน7แคว้นอยู่แล้วครับจึงตกเป็นเป้าแรกและล่มสลายลงอย่างรวดเร็วปี228ปีก่อนคริสต์กาลแคว้นเจ้าแคว้นนี้เป็นคู่ปรับที่แข็งแกร่งของฉินมาโดยตลอดครับการรบกันระหว่างฉินกับเจ้านั้นดุเดือดเลือดพล่านมากครับมีการปะทะกันหลายครั้งและแต่ละครั้งก็สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแต่สุดท้ายแล้วแคว้นเจ้าก็ต้องยอมสยบต่ออำนาจของฉินครับปี225ปีก่อนคริสต์กาลแคว้นเวแคว้นนี้ก็ถูกพิชิตลงด้วยกลยุทธ์การโจมตีแบบสายฟ้าแลบครับกองทัพฉินโอบล้อมเมืองหลวงของเวและทำลายกำแพงเมืองทำให้แคว้นเวต้องยอมแพ้ครับปี223ปีก่อนคริสต์กาลแคว้นชูโอ้โหแคว้นชูนี่สิครับแคว้นที่ใหญ่ที่สุดและมีประชากรมากที่สุดในบรรดา7แคว้นเลยครับการพิชิตชูเป็นงานหินของกองทัพฉินเลยครับมีการรบที่ยาวนานและนองเลือดแต่ด้วยความมุ่งมั่นและจำนวนกำลังคนที่เหนือกว่าในท้ายที่สุดฉินก็สามารถเอาชนะชูได้สำเร็จครับปี222ปีก่อนคริสต์กาลแคว้นเหยียนนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับ
คือเจ้าชายจั่นแห่งเหยียนเคยส่งมือสังหารนามจิงเคอร์ไปลอบสังหารเจ้าชายเจิ้งแต่ไม่สำเร็จครับเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้เจ้าชายเจิ้งโกรธแค้นและยกทัพไปบดขยี้แคว้นเหยียนจนสิ้นซากครับปี 221 ปีก่อนคริสตกาลแคว้นฉีแคว้นสุดท้ายที่เหลืออยู่แคว้นฉีนั้นเป็นแคว้นที่อยู่ทางตะวันออกและไม่ค่อยเข้าร่วมในสงครามกับแคว้นอื่นมากนักครับแต่เมื่อทุกแคว้นถูกพิชิตไปหมดแล้วฉีก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมสยบต่อแคว้นฉินครับและนั่นเองครับเป็นการสิ้นสุดยุคจ้านกัวและการรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์แบบคุณผู้ฟังครับลองคิดดูสิครับแคว้นต่างๆที่รบกันมาหลายร้อยปีเขาใช้เวลาไม่กี่สิบปีก็ปราบได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ปี 230 ปีก่อนคริสตกาลจนถึง 221 ปีก่อนคริสตกาลใช้เวลาเพียงแค่ 9 ปีเท่านั้นเองครับในการรวมทุกแคว้นให้เป็นหนึ่งเดียวสุดยอดไปไหมครับนี่มันไม่ใช่แค่การรบชนะนะครับแต่มันคือการสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นมาก่อนเลยทีเดียวเมื่อรวบรวมแผ่นดินได้ทั้งหมดแล้วนะครับเจ้าชายเจิ้งก็ทรงพิจารณาว่าตำแหน่งหวางหรือกษัตริย์ที่เคยใช้มานั้นมันช่างเล็กน้อยเกินไปที่จะอธิบายถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่สามารถพิชิตทุกแคว้นและรวมแผ่นดินได้ท่านจึงทรงบัญญัติคำขึ้นมาใหม่ครับนั่นก็คือคำว่าฮ่องเต้หรือหวงตี้ครับซึ่งเป็นการรวมคำว่าหวงหมายถึงเทพเจ้าหรือบรรพกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานและตี้หมายถึงจักรพรรดิเข้าด้วยกันครับเพื่อสื่อถึงสถานะที่สูงส่งเหนือกว่ากษัตริย์ใดๆและเป็นผู้ที่ได้รับอาณาจักรสวรรค์ให้ปกครองปวงประชาและพระองค์ก็คือฉินสื่อหวงตี้หรือปฐมจักรพรรดิเห็นฉินนั่นเองครับการเป็นฮ่องตี้ไม่ได้หมายถึงแค่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเท่านั้นนะครับแต่มันมาพร้อมกับการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์จีนเลยครับจินซีฮ่องเต้ทรงตระหนักดีครับว่าการปกครองแบบศักดินาที่แต่ละแคว้นมีอำนาจปกครองตนเองนั้นมันนำไปสู่ความแตกแยกและการรบพุ่งไม่สิ้นสุดท่านจึงทรงตัดสินใจที่จะยกเลิกระบบศักดินาอย่างเด็ดขาดครับการรวมศูนย์อำนาจเบ็ดเสร็จทรงแบ่งดินแดนทั้งหมดที่เพิ่งพิชิตได้ออกเป็น36มณฑลต่อมาก็เพิ่มเป็น40กว่ามณฑลครับและในแต่ละมณฑลก็จะถูกแบ่งย่อยออกเป็นอำเภอและตำบลครับการแต่งตั้งข้าราชการจากส่วนกลางทรงส่งขุนนางที่จงรักภักดีจากส่วนกลางไปปกครองแต่ละมณฑลและอำเภอครับขุนนางเหล่านี้มีหน้าที่รับผิดชอบและรายงานตรงต่อจักรพรรดิเท่านั้นไม่มีอำนาจในการสะสมกำลังทหารของตนเองแบบนี้มันคือการปฏิวัติระบบการปกครองเลยนะครับไม่เหลือระบบเดิมๆไว้เลยใครกล้าขนาดนี้บ้างครับเนี่ยมันคือการถอนรากถอนโคนอำนาจของเหล่าเชื้อพระวงศ์และขุนนางท้องถิ่นอย่างสิ้นเชิงเลยครับการปฏิรูปนี้ทำให้จักรพรรดิมีอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริงครับทุกอย่างต้องขึ้นตรงกับพระองค์ลองนึกภาพสิครับว่าเมื่อก่อนแต่ละแคว้นก็มีกฎหมายของตัวเองมีสกุลเงินของตัวเองมีภาษาพูดที่อาจจะต่างกันไปบ้างมันช่างยุ่งเหยิงเสียจริงครับจินซีฮ่องเต้ไม่ได้แค่รวบรวมแผ่นดินและระบบการปกครองเท่านั้นนะครับพระองค์ยังทรงดำเนินการปฏิรูปสังคมและโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของจักรวรรดิครับนี่คือการสร้างชาติอย่างแท้จริงครับการสร้างมาตรฐานทุกสิ่งอย่างภาษาเขียนคุณผู้ฟังครับสมัยนั้นแต่ละแคว้นก็มีภาษาเขียนของตัวเองนะครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าผมจะส่งจดหมายไปหาคุณผู้ฟังอีกแคว้นหนึ่งแล้วใช้ภาษาที่ต่างกันมันจะสื่อสารกันรู้เรื่องได้ยังไงครับจินซีฮ่องเต้ทรงตระหนักถึงปัญหานี้ครับจึงทรงรวมอักษรจีนให้เป็นหนึ่งเดียวนั่นคืออักษรฉินหรืออักษรเสี่ยวจ้วนครับซึ่งเป็นรากฐานของอักษรจีนที่เราใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับสำคัญมากต่อการสื่อสารการบริหารราชการและการหลอมรวมวัฒนธรรมให้เป็นหนึ่งเดียวครับมาตราชั่งตวงวัดแต่ละแคว้นก็มีมาตราไม่เหมือนกันอีกแล้วครับลองคิดดูสิครับว่าพ่อค้าจะไปค้าขายข้ามแคว้นมันจะวุ่นวายขนาดไหนจินซีฮ่องเต้ก็ทรงกำหนดมาตรฐานใหม่ให้เหมือนกันทั่วทั้งจักรวรรดิครับการค้าขายง่ายขึ้นการจัดเก็บภาษีก็เป็นระบบมากขึ้นครับสกุลเงินจากเดิมที่แต่ละแคว้นใช้เงินที่แตกต่างกันไปทั้งหอยเบี้ยมีดจอบจินซีฮ่องเต้ก็ทรงกำหนดให้ใช้เงินรูปทรงกลมมีรูสี่เหลี่ยมเป็นสกุลเงินเดียวทั่วทั้งจักรวรรดิครับสิ่งเหล่านี้ดูธรรมดาใช่ไหมครับแต่ลองคิดดูสิครับว่าถ้าแต่ละแคว้นมีมาตรฐานไม่เหมือนกันการติดต่อค้าขายมันจะวุ่นวายขนาดไหนเขาคิดไกลจริงๆครับความกว้างของเพลารถขนาดความกว้างของเพลารถก็ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานเดียวกันครับเพื่อให้รถเทียมม้าสามารถวิ่งไปบนถนนได้ทั่วถึงกันนี่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆครับโครงสร้างพื้นฐานอันยิ่งใหญ่ถนนหนทางและคลอง
ทรงสั่งให้สร้างเครือข่ายถนนหนทางที่เชื่อมโยงทุกส่วนของจักรวรรดิเข้าด้วยกันครับถนนเหล่านี้ไม่ได้สร้างแค่เพื่อการค้าเท่านั้นนะครับแต่ยังสำคัญอย่างยิ่งในการเคลื่อนย้ายกองทัพอย่างรวดเร็วไปยังจุดที่ต้องการครับนอกจากนี้ยังมีการขุดคลองเชื่อมต่อแม่น้ำสายสำคัญต่างๆเพื่อการขนส่งสินค้าและการชลประทานด้วยครับกำแพงหมื่นลี้ส่วนเริ่มแรกของกำแพงเมืองจีนนี่คือหนึ่งในโครงการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยครับจินซีฮ่องเต้ทรงเชื่อมต่อและเสริมสร้างกำแพงป้องกันที่มีอยู่เดิมของแต่ละแคว้นเข้าด้วยกันเพื่อสร้างแนวป้องกันอันแข็งแกร่งจากชนเผ่าทางเหนืออย่างพวกซ่งหนูครับการก่อสร้างกำแพงนี้ต้องใช้แรงงานคนนับแสนนับล้านคนครับคนงานจำนวนมากต้องสังเวยชีวิตให้กับโครงการนี้ด้วยความเหนื่อยล้าการขาดแคลนอาหารและโรคระบาดมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความทุกข์ยากของผู้คนที่ถูกเกณฑ์มาสร้างกำแพงนี้ครับลองนึกภาพสิครับว่าคนสมัยนั้นเขาต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดไหนกว่าจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ผมเองจะลุกขึ้นไปหยิบน้ำยังคิดหนักเลยเนี่ยฮะด้านมืดของการปกครองการเผาตำราและฝังบัณฑิตแต่เหรียญมี2ด้านเสมอครับและด้านที่มืดมิดของจินซีฮ่องเต้ก็คือการเผาตำราและฝังบัณฑิตครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 213 และ 212 ปีก่อนคริสตกาลครับหลังจากที่รวบรวมแผ่นดินได้แล้วมีบัณฑิตและนักปราชญ์หลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับการปกครองแบบนิติธรรมและยังคงยึดถือแนวคิดปรัชญาสำนักอื่นๆเช่นลัทธิคงจือครับจินซีฮ่องเต้ทรงมองว่าแนวคิดเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของพระองค์ครับท่านจึงมีพระราชโองการให้เผาตำราและบันทึกทางประวัติศาสตร์เกือบทั้งหมดยกเว้นตำราที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์การทำนายการเกษตรและตำราที่เก็บไว้ในห้องสมุดหลวงเท่านั้นครับนอกจากนี้ยังทรงประหารชีวิตนักปราชญ์กว่า 460 คนด้วยการฝังทั้งเป็นครับเรื่องนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนบอกว่าท่านเป็นทรยศมันคือการทำลายความรู้เสรีภาพทางความคิดและมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของจีนไปอย่างมหาศาลเลยนะครับคุณผู้ฟังว่าไหมครับการกระทำนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากคนรุ่นหลังและเป็นรอยด่างพร้อยในประวัติศาสตร์ของพระองค์ครับแม้จะทรงเป็นจักรพรรดิผู้ทรงอำนาจสูงสุดบนโลกมนุษย์แต่จินซีฮ่องเต้ก็ทรงเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือความตายครับเมื่อพระชนมายุมากขึ้นพระองค์ก็ยิ่งหมกมุ่นกับการแสวงหายาอายุวัฒนะเพื่อความเป็นอมตะครับการแสวงหายาอายุวัฒนะส่งคณะเดินทางออกไปทั่วทุกสารทิศเพื่อค้นหาสมุนไพรวิเศษหรือแม้กระทั่งส่งคนออกไปค้นหาเกาะเทพเจ้าในตำนานที่เชื่อกันว่ามีเซียนอาศัยอยู่และมียาอายุวัฒนะนะครับมีเรื่องเล่าว่าส่งบัณฑิตและเด็กหญิงเด็กชายจำนวนมากออกเดินทางไปในทะเลเพื่อตามหายาอายุวัฒนะแต่ก็ไม่มีใครกลับมาอีกเลยครับพิษจากพระรอดน่าเศร้าที่ความพยายามของพระองค์กลับย้อนเข้าสู่พระองค์เองครับเพราะในยาอายุวัฒนะที่นักเล่นแร่แปรธาตุถวายนั้นมีส่วนผสมของพระรอดอยู่เป็นจำนวนมากครับซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าปรอดนั้นเป็นพิษร้ายแรงต่อร่างกายครับแกมบริโภคปรอดเป็นระยะเวลานานเชื่อกันว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้พระพลานามัยของจินซีฮ่องเต้ทรุดโทรมลงและอาจเป็นสาเหตุการสวรรคตของพระองค์ในที่สุดครับสุสานจินซีฮ่องเต้มหาสุสานใต้พิภพถึงแม้จะทรงแสวงหาความเป็นอมตะในโลกนี้แต่จินซีฮ่องเต้ก็ทรงเตรียมการสำหรับชีวิตหลังความตายอย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันครับพระองค์ทรงเริ่มก่อสร้างสุสานหลวงตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์และใช้เวลาในการก่อสร้างกว่า38 ปีครับสุสานแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่หลุมศพธรรมดานะครับแต่มันคือมหาสุสานใต้พิภพที่จำลองอาณาจักรฉินทั้งหมดไว้ใต้ดินเลยครับมีบันทึกทางประวัติศาสตร์กล่าวว่าสุสานแห่งนี้มีแม่น้ำปรอดไหลเวียนอยู่ภายในเพื่อจำลองแม่น้ำในโลกมนุษย์และเพื่อป้องกันผู้บุกรุกมีกับดักมากมายมีเพดานประดับด้วยเพชรพลอยจำลองดวงดาวบนท้องฟ้าและมีสมบัติล้ำค่าที่ถูกฝังลงไปพร้อมกับพระองค์ครับแต่ส่วนที่น่าทึ่งที่สุดของสุสานแห่งนี้ก็คือกองทัพทหารดินเผาครับคุณผู้ฟังครับกองทัพนี้เนี่ยนะครับมันใหญ่โตจนแบบคือถ้าไปเห็นกับตาตัวเองนะผมว่าต้องอ้าปากค้างแน่ๆครับกองทัพดินเผานี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี 1974 โดยชาวนาที่กำลังขุดบ่อน้ำครับและการค้นพบครั้งนี้ก็สร้างความตื่นตะลึงให้กับโลกครับกองทัพนี้ประกอบด้วยรูปปั้นทหารดินเผาขนาดเท่าคนจริงม้ารถม้าและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จำลองมาจากของจริงครับจำนวนของทหารดินเผานี้มีมากกว่า 8,000 นายม้าอีกกว่า130 ตัวรถม้า500 กว่าคัน
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือทหารดินเผาแต่ละนายมีหน้าตาทรงผมและเครื่องแต่งกายที่แตกต่างกันไม่มี2นายไหนที่เหมือนกันเลยครับแสดงให้เห็นถึงความประณีตและทักษะอันยอดเยี่ยมของช่างฝีมือในสมัยนั้นครับวัตถุประสงค์ของการสร้างกองทัพนี้ก็คือจินซีฮ่องเต้ทรงเชื่อว่ากองทัพนี้จะคอยปกป้องพระองค์ในปรโลกและจะร่วมเดินทางไปกับพระองค์ในชีวิตหลังความตายครับมันคือการสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่อำนาจและความหวาดกลัวที่พระองค์มีต่อโลกหลังความตายได้อย่างชัดเจนเลยครับใครคือไปมาแล้วบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่ารู้สึกยังไงสำหรับผมแล้วแค่เห็นภาพก็ขนลุกเลยครับมันคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างแท้จริงครับจุดจบของจักรวรรดิฉินสั้นแต่ทรงพลังแม้จะทรงสร้างจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่และมีกองทัพดินเผาที่พร้อมจะปกป้องในปรโลกแต่ชีวิตของจินซีฮ่องเต้ก็ไม่ได้ยืนยาวนิรันดร์อย่างที่พระองค์ปรารถนาครับในปี 210 ปีก่อนคริสตกาลขณะที่ทรงออกตรวจราชการในดินแดนทางตะวันออกจินซีฮ่องเต้ก็ทรงประชวรหนักและสวรรคตลงครับการสิ้นพระชนม์อันเป็นปริศนาการสวรรคตของจินซีฮ่องเต้ถูกปกปิดเป็นความลับโดยขุนนางผู้ใกล้ชิดอย่างหลี่ซืออัครมหาเสนาบดีและเจ้าก่าวขันทีผู้ทรงอำนาจครับพวกเขาเกรงว่าการประกาศข่าวการสวรรคตในทันทีจะนำไปสู่ความวุ่นวายและการกบฏครับพวกเขาจึงปลอมแปลงราชโองการแต่งตั้งหูฮ่ายพระโอรสองค์เล็กที่พวกเขาควบคุมได้ง่ายให้ขึ้นครองราชย์แทนฝูซูพระโอรสองค์โตผู้มีความสามารถและเป็นที่นิยมครับการล่มสลายของราชวงศ์ฉินการแย่งชิงอำนาจภายในราชสำนักการกดขี่ข่มเหงประชาชนและนโยบายที่เข้มงวดของจินซีฮ่องเต้ที่สร้างความไม่พอใจไปทั่วทุกหย่อมย่าล้วนเป็นชนวนที่ทำให้ราชวงศ์ฉินล่มสลายลงอย่างรวดเร็วหลังจากการสวรรคตของพระองค์ครับกบฏชาวนาปะทุขึ้นทั่วแผ่นดินนำโดยผู้นำที่โดดเด่นอย่างเฉินเซิ่งและอูกวงและตามมาด้วยหลิวปังและเซี่ยงอยู่ครับและแล้วราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเลือดเนื้อและหยาดเหงื่อของคนนับล้านก็อยู่ได้เพียงแค่15 ปีเท่านั้นเองครับน่าเสียดายนะครับว่าไหมคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของจินซีฮ่องเต้ที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องคิดตามว่าตกลงแล้วท่านเป็นผู้สร้างหรือผู้ทำลายกันแน่ครับในฐานะผู้สร้างเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าจินซีฮ่องเต้คือผู้ที่สร้างจีนให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงการรวมแผ่นดินจีนที่แตกเป็นเสียงให้กลายเป็นจักรวรรดิที่มั่นคงการวางรากฐานของระบบการปกครองแบบรวมศูนย์การสร้างมาตรฐานทุกสิ่งอย่างภาษาเขียนมาตราสกุลเงินการสร้างเครือข่ายถนนหนทางและการเริ่มก่อสร้างกำแพงเมืองจีนล้วนเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ที่ส่งผลต่อการพัฒนาของจีนมานับพันปีครับไม่มีเขาอาจไม่มีจีนอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ก็ได้นะครับในฐานะผู้ทำลายแต่เราก็ไม่สามารถมองข้ามการกระทำอันโหดเหี้ยมของพระองค์ได้ครับไม่ว่าจะเป็นการใช้กฎหมายที่เข้มงวดการลงโทษที่รุนแรงการเคนแรงงานอย่างทารุณในการสร้างโครงการขนาดใหญ่รวมทั้งการเผาตำราและฝังบัณฑิตที่เป็นการทำลายวัฒนธรรมและความคิดไปอย่างมหาศาลครับสิ่งเหล่านี้ทำให้จินซีฮ่องเต้ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าทรราชผู้ไร้เมตตาครับแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดว่าจินซีฮ่องเต้เป็นวีรบุรุษหรือทรราชกันแน่ครับคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดครับเพราะประวัติศาสตร์นั้นมีหลากหลายมุมมองให้เราได้ตีความครับไม่ว่าคุณจะมองว่าเขาเป็นยังไงครับสิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเขาคือผู้บุกเบิกผู้ที่กล้าจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนเขาคือบุรุษผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์จีนและเป็นบุคคลสำคัญที่เราต้องศึกษาเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจถึงความซับซ้อนของอำนาจการเมืองและความเป็นมนุษย์ครับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับหวังว่าเรื่องราวของจินซีฮ่องเต้จะจุดประกายความสนใจในประวัติศาสตร์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันครับสวัสดีครับ